รีวิวโรงแรมแถวหาดจอมเทียนบอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่มีมุมถ่ายรูปโคตรเยอะมุมนี้รูปที่ได้เป็นมุมที่ถ่ายออกมาแล้วโคตรน่ารักและมีมุมร้านกาแฟเก๋ๆแบบนี้จะสั่งเครื่องดื่มหรือมานั่งแชร์ภาพสวยๆก็ทำได้ตรงนี้จะเป็นoutdoorมีลมทะเลพัดมาเบาๆเย็นสบายมากมาที่เดียวคือได้รูปคุ้มแน่นอนโรงแรมนี้ชื่อว่า Golden จอมเทียน Beach Hotel ยังไม่หมดนะทุกคนโรงแรมยังมีสระว่ายน้ำไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเล่นน้ำทะเลให้เหนียวตรงเหนียวตัวนั่งชมวิวริมทะเลได้เลยเราจองได้ในราคาแค่2 แบงค์เทาเองนะ